ปิงกัดเนาะกัดไปจะว่าเรือไตรทอมอ่ะบัดถึงบัดเรือจึงในลือเนาะ คือไม่ดี นกเฝ้าเริ่มข้างไหนเองเราแต่บอลเรากราบแล้วได้เบิร์ด ชิโนง หนูไว้ซ้อมวยสี่ใบหนู กลางที หนูไว้บนหนู ช่อน หนูไว้ถ้าอ่อนไว้ถ้าอ่อนรือโลมารือเครือรือ